สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนีลครับ so วันนี้เราจะตั้งใจบน Firebase และเราจะเพิ่มบน project ของเราแล้วครับ project ของเราตอนนี้ติดต่อกับ local database ใช้ npm json server โอเคในส่วนมากไม่ได้ใช้ local db json server or json server localส่วนมากเราอยากใช้ database จริงๆครับก็ผมอยากแนะนำ Firebase ถ้าเรามี Google account อันนี้ทั้งหมดเป็นฟรี so ใช้ Google account ไปถึง firebase.google.com ได้ครับและหลังจาก login ควรมี console แบบนี้ click get started และทีนี้ผมจะแค่ welcome to Firebase create project ได้ครับถ้าเรามี project แล้วจะแสดงที่นี่ถ้าเราไม่มี project ไม่เป็นไรครับ create projectและทีนี้ผมจะเขียนว่า CRUD React Project Demo okay so CRUD React Project Demo และ continue สำคัญมากทีนี้ enable Google Analytics ไม่เอา Google Analytics ทีนี้ so เป็นว่าจะสร้าง project เร็วกว่าธรรมดาครับ okay so while this is going ควรเซตข้างในน้อยกว่า1 นาที and there we go almost done และหลังจากนั้น your project is ready and continue okay ควรไปถึง console.firebase.google.com และมี CRUD React Project Demo ข้างบน alright ที่เด็กครับผมอยากไปถึง real time database so ไปถึง real time database และข้างใน real time database เราจะเพิ่ม real time database อันนี้ทั้งหมดเป็น free so we can do create database okay สถานการณ์อาจจะ Belgium Singapore or United States ผมจะเรียกว่า US ก็ได้ครับอันนี้สำคัญมากไม่อยากใช้ start in locked mode start in test mode so มีแค่30 วันเพื่อ read write access ไม่เป็นไรครับอันนี้แค่เพื่อ demo anyway so start in test mode and enable awesome and there we go that's it so project ของเราครับเราจะใช้ link นี้ครับ so มี link แบบนี้ในสถานการณ์ของผมมี CRUD React Project Demo Default RTDB firebase.io.com cool alright so ตอนนี้ไปถึงแอปของเราครับ or แอปของผมครับไปถึง app.js ได้ครับและข้างใน use effect ข้างในนี้และข้างใน add ผมจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ so ผมจะ copy ทั้งหมดนี้อันนี้คือวิธีก้าวครับ so we're going to comment all of that out และข้างในเราจะเริ่มกับ add post ที่เด็กครับlet me just copy all of this because most of it is applicable. All right. มี fetch URL ที่นี้จะเปลี่ยนไปถึง URL ของนี้และจะแสดงว่าทำไมใช้แบบนี้ครับ so fetch และที่นี้ไม่ได้ใช้แบบนี้ครับ we can't use this URL directly ใช้ URL นี้ตรงๆไม่ได้ครับจำเป็นต้องใช้เพิ่ม posts.json ข้างล่างครับ so จำเป็นต้องเพิ่ม post.json เพราะว่าอันนี้คือวิธีของ post ที่นี้ครับเราจะเปลี่ยนไป use effect หลังจากมีข้อมูลข้างในนี้ so ผมแค่อยากแสดงว่าใช้ fetch ที่นี้มี post มี application JSON มี body ของ post จากที่นี้ครับ so ข้างใน add post method ผมใส่ fetch อื่นและที่นี้ไม่อยากใช้ข้อมูลแบบนั้นแค่อยากแสดงว่าข้างในนี้ console.log data เพราะว่า data จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยจากที่นี้ so if I go back to my application และ refresh ที่นี้และเขียนว่า test ที่นี้จะ submit โอเคตอนนี้กลับข้อมูลแบบนี้มีแค่ name ที่นี้ oh weird what ไม่เข้าใจทำไมครับเพราะว่ามี ID ระบบข้างใน Firebase เป็นเฉพาะเพื่อ Firebase
Firebase. The IDs they use are very, very specific to Firebase itself. So ใช้ ID ของเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ ID ของนี้ so ผมอยากแสดงว่าเพิ่มทีเด็กครับเพราะว่าเมื่อไรเราอยากใช้ use effect จะมีปัญหาครับ so ข้างในนี้จริงๆไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าเราอยากใช้วิธีแบบนี้ของ post data ข้างในนี้ so ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ set post ไม่เป็นไรเพราะว่าใช้ post จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ data ใช้ post จริงๆข้างในนี่เพราะว่าเราสั่ง post ID แบบนี้แล้วครับและเราใช้ ID แบบนี้แต่ว่าจริงๆไม่อยากใช้วิธีแบบนี้เพราะว่าจะแสดงว่าจะมีปัญหาเกิดอะไรครับ so let's move this back and we'll change this back to console log และข้างใน use effect จะแสดงว่าใช้วิธีถูกต้องอย่างไรครับ so we're gonna comment all that out ใช้นี้อีกครั้งได้ครับและข้างใน URL ของเราใช้ URL อะไรครับใช้นี้แต่ว่าอยากแสดงใช้วิธี post.json โอเค so ทีนี้ไปถึง CRUD project react project demo default และเพิ่ม post.json ล่าสุดครับและมีข้อมูลเรียกแบบนี้ครับ so จะเกิดอะไรเมื่อไรเราจะเรียกข้อมูลแบบนั้นข้างใน fetch URL ของเรา so I'm going to copy and paste this again ข้างในนี้ there we go และมี console.log ทีนี้ครับ console.log data โอเค so ข้างใน project ของเราครับจะ refresh ข้างในนี้โอเคตอนนี้เรียกข้อมูลแบบนี้อันนี้เป็น object ไม่มี array so ใส่ข้างใน post ทุกdirect ตรงๆไม่ได้จำเป็นต้อง parse นี้และหลังจาก parse หลังจากนั้นใส่ข้างใน database ของเราครับ so จริงๆไม่ได้ใช้แบบนี้จำเป็นต้องใช้วิธีอื่นและใช้เปลี่ยนไป id เปลี่ยนไปนี้ได้ครับ so what we can do is change the id there และข้างใน project ของเราเราจะใช้ผมจะสร้างarray my new post equals to that และจริงๆผมจะใช้ for loop ข้างในนี้ for let key in data เพื่อทุก key ข้างใน data ผมอยากใช้วิธีของ const post เท่ากัน object และ id ในสถานการณ์นี้เป็น key และ title เป็น data at the exact key dot title และหลังจากนั้นผมอยากใส่ข้างใน new post dot push post และผมจะ console dot log new post so refresh ทีนี้และตอนนี้มี object มี array ทีนี้ครับ so มี object ทีนี้มีเบอร์0ทีนี้และข้างใน0มี id ทีนี้และมี title test โอเค so หลังจากนั้น set ข้างในนี้ได้ครับ so we can do a set posts and we can do new post here โอเคและหลังจากนั้นมี test ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเพิ่มอีกครั้งครับและ let's see let's just do another test post and submit okay และ now we have two มี test และ test post และข้างใน CRUD React project มี test และ test post ทั้งสองวิธีทีนี้ครับ awesome so ข้างใน add method ของเราครับจำเป็นต้องเปลี่ยนไป id ด้วยครับ so ข้างในนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนไป id ของ post ของเราครับ so เปลี่ยนไป id ของนี้อย่างไรครับใช้วิธีคล้ายๆข้างบนจากที่นี่ครับ so ทีเด็กผมจะเขียนว่า const post item เท่ากัน id เท่ากัน data dot
name และ post spread operator ใช้ได้ครับและหลังจากนี้สั่ง post item ไหม set post previous item previous posts ขอโทษครับ previous posts dot concat และ post item ที่นี่ได้ครับโอเค so refresh ที่นี่มี2 post ที่นี่และ test item add และ submit มี test item add ที่นี่แล้วครับ awesome และที่นี่มี test item add ที่นี่ด้วยครับ perfect alright so หลังจากนั้นมีวิธีของ delete จากที่นั้นครับ so ใช้วิธีของ retrieve และใช้วิธีของสั่งด้วยและใช้วิธีของ delete so ที่นี้มีวิธีของ delete function ที่นี่ครับขอโทษครับ so จะเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยเราจะใช้ที่นี้ function or URL นั้นแต่ว่าที่นี่มีปัญหาใช้ URL แบบนี้ได้ครับ so ข้างใน delete ใช้ได้แต่ว่าอันนี้ post.json ใช้ .json ที่นั้นไม่ได้จำเป็นต้องลบ .json จากที่นั้นและเพิ่มล่าสุดครับ .json โอเคและข้างในนี้มี post.id มีควรเหมือนกัน let's just make sure ผมจะแค่ลบทั้งหมดนั้น comment เอาทั้งนั้น and console.log post id so จะตี delete และมี post id ดูแบบนี้ let me just clear this out อีกหนึ่งครั้งครับและ delete and that's our post id delete นั้น that's our post id และ delete นั้นนี่คือ post id ของเราครับจากที่นั้นจากที่นี่ครับ so ใช้วิธีนี้ได้ and we have fetch จากที่ไหน posts slash post id dot json ถ้าเกิดว่าจะไปถึง post id let's just do this real quick and posts slash นี่คือ post id ของนี้ copy that whole thing control v ถ้าเกิดว่าจะไปที่ enter ธรรมดาจะมีปัญหาน้อย won't get anywhere และ .json where did I make a mistake oh ขอโทษครับ there we go why is that not working for me because I'm going to the console Firebase ขอโทษครับจำเป็นต้องใช้ React there we go control C control V และเพิ่มนี้ URLs get confusing after a little while posts slash le dot json that's what I wanted Woo, that got confusing ขอโทษครับ so มี id นั้นมี test so that's where I really want to go และหลังจากนั้นจำเป็นต้องเพิ่ม dot json ที่นี่ alright so if we run this now the delete ที่นี่ครับ test item ลบไปแล้วครับ awesome and if we refresh จะไม่เห็นและลบจากที่นี้ด้วยครับ so our delete works and come here and we see it's in the delete process and ลบไปแล้ว and we go delete one more time we can see it happening live and ลบไปแล้วด้วย awesome so ที่นี้ addedที่นี้oh no we have aยังไม่สั่ง update method ขอโทษครับ so now we're going to work on our update method so update method ของเราใช้วิธีอะไรครับ so ที่นี้มี delete method มี adding method และเราจะตั้งใจบน edit method so edit method ของเรามี post ที่นั้นสมมุติเราลบทั้งหมดนั้นได้ครับและจะตี update ที่นี้ and we have the right id ที่นั้นครับ so set post id ก็ได้ครับมี editing is true และเปลี่ยนไป URL อีกครั้งด้วย so it's the same URL as this style here so we can actually copy this whole URL and ใส่ข้างในนี้ได้ครับ so post id ที่นี้เหมือนกัน post id ข้างบน so ก็ได้ครับและมี title จากที่นั้น so save that
then we can do a update and we have our title in here. So มี title ที่นั่น so ถ้าเกิดว่าจะเห็นอีกครั้งครับ so we'll do a testing and we'll do a submit and we'll do update let me whoops cannot read property title of null alright ผมเห็นว่ามีปัญหาที่ไหนครับขอโทษครับที่นั่นยังมี id ที่นี้แต่ว่าไม่ได้ใช้ id เพราะว่าเราเปลี่ยนไป id กับ id จาก Firebase so เราอยากใช้ id นี้จริงๆไม่อยากใช้ id นี้ so เราจะลบ id จากที่นี้ได้ครับและหลังจากนั้นมี console.log data so เราจะเพิ่มที่นี้เพิ่มอีกหนึ่งและหลังจากเพิ่มมี update and มี title test ที่นี้ so set title ที่นี้ได้ครับ alright so set title data dot title and refresh test จะลบทั้งสองนี้ทีเดียวเพิ่ม test ได้ครับและมี test และ update ได้และมี test ข้างบนมี update ที่นี่ adding ได้มี update ที่นี่มี testing adding new entry ก็ได้และมี update ที่นี่ก็ได้ครับโอเค so หลังจากนั้นอยากเปลี่ยนไป update จริงๆ so ล่าสุดจำเป็นต้องเปลี่ยนไป URL ที่นี่อีกครั้งครับ so URL ที่นั้นเหมือนกันที่นี่ so we can do JSON this whole URL อีกครั้งครับและเปลี่ยนไปถึง post ID แต่ว่าก่อนวิ่งผมแค่อยากเช็คว่าถ้าเกิดว่ามี post ID จริงๆครับ so console.log post.id ที่นี้และ refresh test มี test ข้างล่างมี update ที่นี้และจะมี submit and มี post ID ถูกต้องครับ line 133 or sorry line 113 เป็นถูกต้องครับ so หลังจากนั้นใช้วิธีคงนี้ได้ครับ and let's just make sure we run this and post ID is not defined ที่นี้ post dot ID there we go และหลังจากนั้นจะลบนี้ and we'll just add another one test update updated update และ updated ที่นี้ด้วยครับ and we can update this again ลบ updated ได้ครับ update และ delete ได้ด้วยครับ so ถ้าเกิดว่าเราเช็คข้างใน project ของเรามีแค่2อย่างข้างในนี้หรือ2อันข้างในนี้แค่นั้นครับ so let's delete all of these ลบนี้ได้ครับและเพิ่มอีกครั้งครับ this is a new entry ลบทั้งหมด console submit ได้และมี this is a new entry ข้างในนี้มีแค่ title เพราะว่าอันนี้คือ ID แล้วครับ so the hard part was จำเป็นต้องลบ ID และจำเป็นต้องเปลี่ยนไปวิธีใส่ข้อมูลข้างใน array ของเราด้วยครับ so I want to make sure that we understand what we did these are big changes อันนี้คือ changes ใหญ่มากข้างในวิธีนี้ที่เด็กมี local database ใช้ array ได้จะกลับ array แต่ว่า Firebase จะกลับ object ไม่ได้กลับ array จำเป็นต้องเปลี่ยนไปใช้วิธีนี้ครับ so ใช้วิธีข้างใน add post จำเป็นต้องเปลี่ยน id ถึง data.name จาก Firebase และหลังจากนั้นใช้ post id จาก Firebase ที่นี้และ edit post เป็น confusing นิดหน่อยเพราะว่าผมลืมมี id ที่นี้จากวิธีเก่าครับ alright so with that เราทำอะไรบ้างครับเราสร้าง Firebase real-time database ของเราครับ so ไปถึง firebase.google.com ใน project overview มี home และข้างใน CRUD project ไปถึง real-time database ของเราครับและข้างใน real-time database เราสร้าง database ของเราครับและไม่ต้องเปลี่ยนไปทั้งอะไรข้างในนี้แค่จำเป็นต้องเพิ่ม post คำศัพท์ที่นี้ครับและหลังจากนั้นใส่ post ข้างใน fetch อื่นๆถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปนิดเดียวได้ครับ so if we want to refactor this we can so I'm going to copy that portion และเปลี่ยนไป URL ถึง const URL equals that URL และข้างในนี้
ใช้วิธีแบบนี้ได้ครับใช้ $sign url .json และเปลี่ยนไปทั้งหมดนี้ถึง tilde and use effect should still work just fine and it does so ทั้งหมดทำงานถูกต้องครับและทีนี้ใช้วิธีเหมือนกันด้วยเพื่อ add so we can copy this URL take it to our add function เปลี่ยนไปได้ครับและทีนี้ this is another post let's submit die hey cool it still works และข้างหลังมี delete function ลบทั้งหมดนี้ post ได้ครับเปลี่ยนไปถึง URL die และหลังจากนั้น delete นี้ได้ครับและลบได้ครับและข้างในนี้เปลี่ยนไป post อีกครั้งครับถึง $sign URL and edit post and เปลี่ยนไปนี้ถึง $sign URL ด้วยครับ and that should be it และทีนี้ this is a new entry that we can now update and this is a new entry we can now update another one submit ได้ครับและ update ได้ครับ another two update ได้ครับ perfect so we have that all right so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและถ้าเรามีคำถามขอได้ครับขอได้ครับ all right so เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody